แต่ปลากระเดือดครับจังดีเสียวมันได้เลยไม่เป็นไรไม่มีปลาแนวอื่นครับมีแต่กระเดือดครับกินเบ็ดไก่สิงเงือดอยู่ครับกินแต่หัวอาหารครับ